สวัสดีค่ะทุกคนในฐานะคนชอบเล่นเกมแต่งตัวแต่งบ้านแล้วในที่สุดเควสที่เรารอคอยก็มาถึงวันนี้เราจะไปดูเมนเควส Room of Requirement และดูว่าเราสามารถตกแต่งห้องต้องประสงค์ได้มากแค่ไหนกันนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองเพกาวนะคะเมื่อเราไปหาศาสตราจารย์วิสลีย์เราจะหาเธอไม่เจอแต่พอเรานึกถึงสถานที่รับตาคนที่วิสลีย์พูดถึงประตูห้องต้องประสงค์จะโผล่ขึ้นมาในจังหวะที่เธอโผล่มาพอดีเมื่อเราทั้งสองเข้าไปในห้องวิสลีย์จะอธิบายว่าห้องต้องประสงค์จะปรากฏขึ้นต่อคนที่ต้องการและเธอจะสอนคาถาเอวานเนสโกหรือคาถาอันตรธานเคลียร์ของที่ขวางทางอยู่ในตอนนี้เราก็เคลียร์ของเก็บหีบแล้วก็เดินตามหาDFประจำบ้านกันนะคะเมื่อเราเจอเขาวิสลีย์จะเล่าว่าทั้งสองเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ปี2และค้นพบห้องนี้ด้วยกันนี่ขอให้เราหลับตาและนึกถึงห้องที่อยากได้ห้องก็จะจัดแต่งตัวเองใหม่เป็นห้องที่เรียบร้อยสวยงามโดยห้องจะมาพร้อมกับ Desk of Description หรือโต๊ะทำงานที่เราสามารถใช้เพื่อใช้ระบุเสื้อผ้าที่เราไม่รู้ว่าคืออะไรตอนเก็บมานะคะหลังจากนี้วิสลีย์จะสอน Conjuring หรือคาถาเสกของในการใส่ของขั้นสูงนั้นเราต้องมีตำราอาคมในเรามีตำราอาคมของโต๊ะกระถางโต๊ะยาที่เราซื้อไว้ตั้งแต่ไปฮอกส์มีดครั้งแรกแล้วนะคะโดยวัตถุดิบที่เราต้องใช้คือมูนสโตนที่เราเก็บมาตลอดเวลาไปไหนมาไหนนอกจากนี้เรายังสามารถซื้อมูนสโตนและสามารถเสกของในห้องให้หายไปเก็บมูนสโตนได้นะคะเมื่อใช้คาถาเสกของแล้วเราจะเห็นรายการของที่เราเสกได้ซึ่งของพื้นฐานจะมี4สไตล์ให้เลือกได้แก่สไตล์วิทยาศาสตร์สไตล์ปรึกษาศาสตร์สไตล์ผสมผสานและสไตล์กอธิกอันนี้เราสามารถเลือกสไตล์หรือสีได้ตามใจชอบเลยนะคะเมื่อเสกของเสร็จวิสลีย์จะบอกให้เราปรึกษาดีโดยคาถาเสกของและคาถาอันตรธานสามารถใช้ได้แค่ในห้องต้องประสงค์เท่านั้นนะคะตอนนี้เราทำเมนเควสเสร็จแล้วเราจะได้เควสใหม่มาคือแมปแชมเบอร์ซึ่งศาสตราจารย์ฟิกกลับมาแล้วนอกจากนี้เรายังมีไซส์เควสตกแต่งห้องซึ่งเราชอบเกมสไตล์แต่งตัวแต่งบ้านอยู่แล้วดังนั้นเราจะไปทำเควสนี้กันก่อนดีกว่านะคะเนื่องจากเราเก็บมูนสโตนมาเยอะพอสมควรก็เลยสามารถเริ่มเควสได้โดยไม่ต้องไปเก็บเพิ่มศาสตราจารย์วิสลีย์บอกว่าเราสามารถใช้คาถาเสกของตกแต่งห้องได้ตามใจชอบโดยเริ่มจากเสกของตกแต่งพื้นและกำแพงอย่างละ5ชิ้นเมื่อเราใช้คาถาเสกของแล้วเมนูเสกของก็จะแสดงไอเทมต่างๆให้เราสามารถเสกได้แก่ไอเทมปรุงยาไอเทมสมุนไพรของใช้สอยของตกแต่งกำแพงงานศิลปะของตกแต่งเฟอร์นิเจอร์พรมที่นั่งโต๊ะรูปปั้นและของตกแต่งประจำฤดูกาลนะคะเมื่อเราเข้าไปในส่วนของตกแต่งกำแพงก็จะเห็นว่าของตัวเนี่ยล็อกอยู่ยกเป็นกระจกเขากวางนะคะแล้วก็สามารถเลือกของเพื่อจัดวางเมื่อทำเสร็จวิสลีย์ก็จะสอน alteration หรือคาถาดัดแปลงเพื่อที่เราจะสามารถเปลี่ยนสีไซส์สไตล์ของไอเทมที่เราเสกขึ้นมาได้นะคะซึ่งเราต้องดัดแปลงไอเทมตามที่เควสให้ทำหลังจากนั้นวิสลีย์จะให้เราลองดัดแปลงพื้นและระเบียงห้องนะคะซึ่งจะมีให้เลือก4สไตล์เช่นกันจากนั้นเธอจะให้เราคุยกับดีเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศห้องซึ่งมีให้เลือกหลายแบบเช่นห้องมืดๆดูลึกลับห้องที่มีแสงอาทิตย์ดูอบอุ่นเป็นต้นนะคะซึ่งเมื่อทำเสร็จแล้วห้องก็จะขยายเพิ่มพื้นที่ให้เราตกแต่งได้มากขึ้นนะคะโดยเราสามารถปลดล็อกของตกแต่งได้จากตำราอาคมทั้งในและนอกโรงเรียนในส่วนการตกแต่งแล้วว่าค่อนข้างสนุกเลยนะคะหลังจากลองเปลี่ยนกำแพงมาหลายสไตล์เราเลยลองทำสไตล์พฤกษศาสตร์เป็นหลักเพราะห้องดูร่มรื่นสดชื่นดีซึ่งเราสามารถเลือกเปลี่ยนทั้งห้องเลยก็ได้นะคะแต่ว่ามันมากไปหน่อยระเบียงบางส่วนเราเลยใช้สไตล์อื่นดูบ้างจะได้มีความหลากหลายส่วนที่เราไม่ชอบคือถ้าเราวางโต๊ะไว้ติดกำแพงเราจะเสียพื้นที่ในการใช้กำแพงส่วนล่างไปเลยฉะนั้นของตกแต่งกำแพงจะติดได้เฉพาะขอบบนนะคะในส่วนห้องด้านล่างเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ
ในตอนนี้เราจะเหลือเมนเควสใหม่แมปแชมเบอร์ซึ่งเรารู้สึกว่ามันต้องจริงจังมากๆเราเลยจะไปทำ assignment ของศาสตราจารย์กาลิกกันก่อนซึ่งเราต้องมีและใช้เวนามัสเทนทัคูล่าและใช้แมนเดกกับเทอร์โตซึ่งเราสามารถใช้ของที่เก็บมาแล้วหรือไปซื้อที่ร้าน Dogweed and Dead Cap ก็ได้นะคะดังนั้นเราก็แค่เข้าไปในป่าต้องห้ามแล้วก็ใช้กับพ่อมดให้หมดสายมือได้นะคะจังหวะเราบินกลับมาที่ฮอกวอตส์เพื่อแต่งงานกาลิกเราจะเจอกับลีนเดอร์ที่ร้านนอกโรงเรียนพอดีหากพูดกับเขาจะท้าเราเล่นเกมซัมเมอร์นัคอร์ที่เราเคยเล่นในวิชาคาถาเมื่อนานมานะคะ Lucky shot. Well done. You beat me. เมื่อเราออกชนะเขาแล้วเขาจะเล่าว่าเขาแพ้เซมันธาเดียว7 เกมรวดและคนอื่นๆคิดว่าถ้าเราออกชนะลีนเดอร์ได้เราก็เก่งพอที่จะแข่งกับคนอื่นได้เมื่อเรารายงานกับกาลิกว่าเราทำ assignment เสร็จแล้วเธอจะสอนวินการเดียมเลวิโอซาหรือคาถายกของให้กับเราคาถานี้เราสามารถยกของและใช้ปุ่มบนล่างซ้ายขวาในการควบคุมทิศทางของได้นะคะนอกจากนี้ตอนเราใช้เลวิโอโซถ้าเรากดปุ่มควบคุมทิศทางก็จะกลายเป็นคาถาวินการเดียมเลวิโอซาทันทีนะคะในระหว่างนี้เราสามารถถามกาลิกได้ว่าทำไมเธอถึงมาสอนสมุนไพรศาสตร์เธอจะบอกว่าเธอรักต้นไม้มากและหลังจากเรียนจบเธอก็ทำหน้าที่แทนอาจารย์คนเก่าที่ไม่รักต้นไม้จริงๆต้นไม้รู้สึกได้และเขาก็ได้รับอุบัติเหตุจนเธอได้ตำแหน่งมาแทนนะคะหากเราสังเกตในแผนที่บางครั้งก็จะเห็นสัญลักษณ์3 จุดซึ่งหมายถึงอาจารย์ที่เราคุยด้วยได้นะคะอย่างตรงนี้เราสามารถคุยกับโลเน่และถามเขาว่าเขาสอนที่นี่มานานหรือยังและเขาจะเล่าว่าเขาสอนมาได้7 ปีแล้วอาจารย์หลายคนเชื่อว่าการเล่นหนักเป็นสิ่งสำคัญเขาอยากเป็นอาจารย์ที่เขาอยากให้มีสมัยที่เขาเป็นนักเรียนและเขาขอให้เราสนุกกับการเรียนด้วยจริงๆก่อนหน้านี้เราได้คุยกับศาสตราจารย์ชาร์ปด้วยเราบอกว่าเราเห็นตามือปราบมารบนโต๊ะของเขาและอยากรู้ถึงการทำงานของเขาก่อนหน้านี้ชาร์ปบอกว่าเขาตามจับโจรที่ค้าขายข้าวของที่มาจากศาสตร์มืดมาเป็นเวลานานเขาบอกว่าเขามั่นใจในฝีมือแต่ความมั่นใจเกินเหตุในการสู้อาสมคนร้ายได้เขาเล่าว่าเขาและคู่หูตามจับคนค้าหัวย่อส่วนในสกาโบโรเขาก็เจอว่าคนร้ายมาคนเดียวแต่คนร้ายรู้ตัวล่วงหน้าเขาแทบไม่รอดออกมาส่วนคู่หูของเขาเสียชีวิตสักพักก็ได้ assignment ที่ 2ของกาลิกซึ่งเราต้องปลูกฝักวีดและใช้พืช3 ชนิดในการต่อสู้ดังนั้นเราต้องไปซื้อเมล็ดฝักวีดที่ The Magic Need เครื่องต้นไม้ต้องใช้โต๊ะกระถางขนาดใหญ่แต่ตอนนี้เรามีโต๊ะขนาดเล็กเท่านั้นดังนั้นเราต้องซื้อตำราอาคมที่โทมแอนด์สโคมาด้วยนะคะส่วนพืชต่อสู้อื่นๆถ้าเราไม่อยากซื้อก็สามารถแอบเก็บในเรือนกระจกของโรงเรียนก็ได้ค่ะระหว่างนั้นเราบังเอิญเห็นกาลิกมีไอคอนพูดคุยพอดีซึ่งเราสามารถคุยกับเธอได้เธอจะเล่าว่าเธอเกิดและเติบโตในลอนดอนแต่อยากใช้ชีวิตในชนบทมาตลอดและรู้สึกว่าฮอกวอตส์เหมือนบ้านเธอยังเล่าว่าแต่ละคนเติบโตแตกต่างกันเหมือนดอกไม้แตกต่างพันธุ์เธอกังวลมากตอนมาใหม่ๆแต่โชคดีให้และรุ่นพี่ปี 7มาเป็นเพื่อนและมิตรภาพในโรงเรียนสามารถอยู่กับเราไปได้ตลอดชีวิตเมื่อเราทำภารกิจเสร็จแล้วก็กลับไปหากาลิกอีกครั้งเพื่อเรียนฟลิปปินโดหรือคาถานกกลับนะคะตอนนี้ไม่มีเควสอะไรเหลือแล้วจริงๆวิดีโอคราวหน้าเราจะไปหาศาสตราจารย์ฟิกเพื่อทำเมนเควสแมปแชมเบอร์กันนะคะงั้นมาพบกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะขอบคุณค่ะ